สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View นะคะเห็นเสื้อไหมไม่ได้ขายของให้เขาแม้แต่นิดเดียวนะแต่ถ้ามาเวลอยากมาสปอนเซอร์ก็ยินดีนะคะเพราะติ่งมากคือจะบอกว่าเป็นติ่งมาเวลค่ะแล้วก็ช่วงนี้หนังซอ3กำลังจะเข้าโรงแล้วใช่ไหมทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรื่องซอเนี่ยมันก็มีที่มาจากตำนานนอร์สคืออิงกับตำนานเทพเจ้าของเราติวตานิกทั้งหลายติวตานิกคือพวกแบบชนเผ่าในยุโรปอะไรอย่างนี้นะแบบว่าเยอรมนิกเนี้ยเอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆคือเป็นพวกตำนานไวกิ้งนะคะซึ่งมันอิงมาจากอย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อมันอินมาขนาดนี้แล้วเราก็ติ่งขนาดนี้ทำไมเราไม่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าทอให้ทุกคนใน Channel ฟังนะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าซอค่ะแต่ว่าทีนี้จะมาเล่าว่าซอเป็นเทพสายฟ้ามีประวัติอะไรยังไงมันก็เบสิกไปนิดนึงรู้สึกว่าเราก็ดูหนัง Marvel Cinematic Universe เนี่ยมาหลายต่อหลายเรื่องแล้วเนี่ยนะก็ได้ยินแอสการ์ดมิดการ์ดโจเดนไฮม์อะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะมากมายเลยคิดว่ามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโลกของซอดีกว่าค่ะว่าโลกของซอตามความเชื่อของนอร์สเนี่ยเป็นยังไงมายังไงเกิดขึ้นได้ยังไงแบ่งเป็นยังไงบ้างก็ถ้าสนใจแล้วไปฟังกันดีกว่าค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะซอเนี่ยเป็นลูกของเทพเจ้าโอดินแล้วก็มีชีวิตอยู่ในแอสการ์ดใช่ไหมทีนี้ก็เลยจะมาเล่าว่าโลกทั้งหมดนี้เกิดมาได้ยังไงแรกเริ่มเดิมทีนะคะเขาบอกว่าโลกทั้งหมดของซอเนี่ยเกิดขึ้นจากโลก2โลกด้วยกันเราจะตัดชื่อมันออกไปทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะยกเว้นชื่อที่เราคุ้นๆอย่างแอสการ์ดอะไรอย่างนี้เพราะว่าที่เหลือมันแบบโยธันไฮนิมฟาไฮอะไรเอาเป็นว่าชื่อมันยากอาจจะทำให้สับสนนะคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะโลกมันก็มีอยู่2โลกด้วยกันค่ะก็คือโลกน้ำแข็งกับโลกไฟเป็นโลกที่หนาวมากกับโลกที่ร้อนมากใช่ไหมอยู่ห่างกันแล้วก็มีดินแดนตรงกลางเป็นพื้นที่ว่างโล่งนะคะเมื่อเวลาผ่านไปค่ะอยู่ดีๆน้ำจากโลกน้ำแข็งเนี่ยก็ค่อยๆไหลออกมาไหลมาแล้วก็ท่วมพื้นที่ว่างตรงกลางเข้าไปพอท่วมเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำทั้งหมดที่มันเย็นมากๆมาจากโลกน้ำแข็งก็แข็งเป็นน้ำแข็งพอแข็งเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ได้แข็งทั้งหมดเพราะว่ามันมีบางส่วนที่มันไหลเข้าไปใกล้โลกที่เป็นไฟใช่ไหมตรงนั้นน้ำมันก็ละลายเกิดเป็นหยดน้ำขึ้นค่ะซึ่งหยดน้ำที่ละลายมาเนี่ยนะคะกลายเป็น2สิ่งด้วยกันค่ะ1คือยักษ์ชื่อว่ายีมีเป็นยักษ์แบบยักษ์อะนะกับอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นแม่วัวชื่อว่าอูดุมลานะคะทั้ง2สิ่งนี้ก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคือยักษ์เนี่ยดำรงชีวิตด้วยการกินนมจากแม่วัวอูดุมลาส่วนแม่วัวเนี่ยก็ดำรงชีวิตด้วยการเลียน้ำแข็งที่อยู่ที่พื้นไปน้ำแข็งจะมีรสเค็มนิดหนึ่งก็เลียไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านไปเนี่ยยักษ์มันก็มีการเหงื่อออกคือก็อยู่ในโลกน้ำแข็งนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอาเป็นว่ายักษ์เนี่ยมีเหงื่อออกมาเรื่อยๆเหงื่อแต่ละหยดของยักษ์นะคะก็กลายเป็นยักษ์น้ำแข็งเต็มไปหมดเลยหลายต่อหลายตัวเต็มดินแดนตรงกลางส่วนฝ่ายวัวเนี่ยนะคะก็เลียน้ำแข็งไปเรื่อยๆเลียแผลบน้ำแข็งก็ละลายไปจนเห็นว่ามีคนนอนอยู่ใต้น้ำแข็งค่ะพอเลียไปเลียมาคนนี้ก็ฟื้นขึ้นมานะซึ่งคนนี้มีชื่อว่าบุรีฟังดูชื่อไทยมากเอาเป็นว่าช่างมันบุรีเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีลูกคนหนึ่งชื่อว่าบอซึ่งคนที่สำคัญกับเรื่องนี้ของเราก็คือบอนี่เองบอซึ่งเป็นลูกของบุรีเนี่ยนะได้แต่งงานกับยักษ์น้ำแข็ง1ตัวที่เป็นเหงื่อของยีมีใช่ไหมก็แต่งงานกับยักษ์ชะนีนางหนึ่งทำไมถึงต้องเรียกว่าชะนีเอาเป็นว่าแต่งงานกับยักษ์ผู้หญิงนางหนึ่งแล้วก็มีลูกออกมาทั้งหมด3คนด้วยกันค่ะตอนนี้เราจะเริ่มเจอคนชื่อคุณและลูกคนโตของบอนะคะก็คือโอดินนั่นเองลูกคนที่2มีชื่อว่าวิลิแล้วก็ลูกคนที่3มีชื่อว่าวีค่ะซึ่งโอดินนี่ถ้าเราเคยดูเรื่องซอเราก็จะรู้ว่านี่คือพ่อของซอใช่ไหมเมื่อ3คนนี้เกิดขึ้นมาค่ะเกิดอะไรขึ้น3คนนี้นะคะตัดสินใจว่าจะฆ่ายักษ์ยีมีทิ้งแล้วก็ร่วมมือกันทั้ง3คนฆ่ายักษ์ยีมีตายไปค่ะก็เขาถือว่าฆ่าบรรพบุรุษของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้สัมพันธ์เป็นญาติกันยังไงอะแม่เกิดจากเหนือเขาอะเอาเป็นว่านั่นแหละค่ะ3คนนี้ก็ตัดสินใจฆ่ายักษ์ยีมีทิ้งนะคะแล้วก็ลากร่างของยักษ์ยีมีเนี่ยมาไว้ตรงดินแดนตรงกลางพาดเอาไว้เลือดของยักษ์ยีมีเนี่ยนะคะไหลอาบพื้นที่ตรงกลางไปหมดแล้วก็ทำให้ยักษ์ทั้งหมดโดนชำระล้างตายจากไปหมดเลยเหลือแค่2ตัวด้วยกันนะคะก็คือยักษ์ชื่อว่าเบอร์แกลมี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเมียของเบอร์แกลมี่นั่นเองนะคะจากนั้นนะคะทั้ง3คนก็ใช้เนื้อของยักษ์ยีมีเนี่ยค่ะสร้างโลกขึ้นมาเนื้อกลายเป็นแผ่นดินกระดูกฟันต่างๆนานากลายเป็นภูเขากลายเป็นก้อนหินแล้วก็เอากะโหลกของยักษ์ยีมีเนี่ยนะคะครอบโลกทั้งโลกเอาไว้ก็คือเป็นโดมโค้งที่ครอบท้องฟ้าไว้นั่นเองส่วนเลือดของยักษ์ยีมีที่ไหลไปไหลมาเนี่ยก็กลายเป็นแม่น้ำกลายเป็นทะเลต่างๆนานาตอนนี้โลกก็เริ่มเป็นโลกแล้วนะทั้ง3คนก็ไปที่ดินแดนไฟยังจำได้ใช่ไหมมีดินแดนน้ำแข็งดินแดนไฟไปที่ดินแดนไฟค่ะเอาไฟออกมาแล้วก็โยนขึ้นฟ้ากลายเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นดาวนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอคือยักษ์ยีมีตายไปก็มีพวกหนอนอะไรมาใช้ตัวใช้เนื้อใช้ตัวใช่ไหมทั้ง3คนซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลกนี้นะก็เอาหนอนพวกนั้นมาเสกขึ้นมาให้กลายเป็นคนแคระแล้วก็เป็นคนแคระทั้งหมด4คนที่แบกท้องฟ้าไปทั้ง4ทิศนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นต้นกำเนิดโลกของทอร์นะคะซึ่งฟังดูโหดร้ายเล็กน้อยนะทีนี้พอหลังจากสร้างโลกเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาอธิบายก่อนว่าโลกของทอร์เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินทอร์อธิบายให้เจนฟังในภาคที่1ใช่ไหมคะว่าโลกเราแบ่งเป็นตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้อาจจะฟังงงๆนิดนึงนะก็คือโลกของทอร์เนี่ยนะคะแบ่งเป็น9โลกด้วยกันซึ่งแบ่งออกเป็นได้3กลุ่มด้วยกันค่ะโลกชั้นบนสุดเนี่ยถือว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพก็กึ่งสวรรค์นั่นแหละหนึ่งในนั้นก็จะเป็นแอสการ์ดส่วนอีก2ที่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แบบวานาฮามอะไรอย่างนี้นะคะส่วนโลกตรงกลางค่ะเป็นที่อยู่ของเราเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าเราอะไรเหมือนกันจะบอกว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่นะมีทั้งหมด4โลกด้วยกันนะคะที่เราคุ้นกันก็คือมิดการ์ดซึ่งเป็นที่อยู่ของมนุษย์นั่นเองแล้วก็มีโยทูนไฮม์ซึ่งถ้าจำไม่ผิดในซอภาค1คือที่อยู่ของยักษ์น้ำแข็งนะอารมณ์นี้แล้วก็มีอีก2โลกส่วนโลกชั้นใต้สุดที่อันนี้ยังไม่ได้ดูแต่เดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับภาคใหม่นะคะก็คือคนตายอะไรอย่างเงี้ยก็มีอันแรกที่เราควรจะรู้จักก็คือนิเฟลไฮม์หรือว่าเฮลนั่นเองส่วนอีกที่หนึ่งก็คือมูสเปลไฮม์นะคะนี่ก็เป็นภาพคร่าวๆของการกำเนิดโลกของซอแล้วก็อธิบายว่าจักรวาลของซอเป็นยังไงค่ะน่าจะทำให้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับซอได้เข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าก็อาจจะงงกว่าเดิมเอาเป็นว่าเป็นพื้นหลังของเรื่องซอแล้วกันค่ะหวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้กันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะกด subscribe แล้วกลัวมันไม่แจ้งเตือนอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะลืมบอกไปเลยนะคะว่าที่นำมาเล่าทั้งหมดในวันนี้นำมาจากหนังสือเล่มนี้เลยก็คือปวงเทพผู้นิราศตำนานเทพเจ้าเคลติกและติวตานิกGone the Gods ของพนิดาภูมิวัฒน์นะคะก็ถือเป็นหนังสือที่อ้างอิงได้ดีพอสมควรเล่มหนึ่งเลยนะในนี้ก็แบ่งเป็น2พาร์ทด้วยกันก็คือพาร์ทเคลติกแล้วก็ติวตานิกจะบอกทำไมนะเอาเป็นว่าก็เป็นชนเผ่าในยุโรปแล้วกันเป็นเทพที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันในไทยเพราะว่าพอพูดถึงเหล่าเทพเจ้าเราก็จะนึกถึงเทพเจ้ากรีกและโรมันแล้วก็เทพเจ้าฮินดูอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือว่าไปทางเทพเจ้าจีนเทพเจ้าญี่ปุ่นเลยทางฝั่งนอร์สฝั่งเคลติกอะไรพวกนี้เราจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะก็เป็นเล่มที่น่าสนใจค่ะสามารถไปซื้อหากันได้ทำไมต้องโฆษณาให้พี่ปันขนาดนี้แค่เป็นติ่งนิยายเขาเองนะรู้สึกไงบ้างคะที่วันนี้คลิปซีรีส์ดราม่าระดับเทพเนี่ยย้ายข้างสุดขีดจากฝั่งฮินดูขยายไปถึงเทพเจ้านอร์สแล้วก็หวังว่าซีรีส์นี้จะขยายมากขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้เป็นแค่เทพเจ้าฮินดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเทพเจ้านอร์สอย่างเดียวอาจจะมีเทพเจ้ากรีกโรมันหรือว่าไปฝั่งจีนฝั่งญี่ปุ่นเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะตามที่หลายๆคนเรียกร้องมานะคะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกวิวด้านล่างนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเลย